เชื่อว่าคนเราส่วนใหญ่ต่างมีความฝันมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นหรือปรารถนาอย่างแรงกล้าอยากที่จะเป็นหรืออยากจะทำอะไรสักอย่างหลายคนพยายามทุกวิถีทางที่จะสานฝันจะทำตามเป้าหมายให้เป็นจริงให้จงได้ในขณะที่อีกหลายๆคนเมื่อวันเวลาผ่านไปเมื่อเติบโตขึ้นแม้ความฝันนั้นอาจจะยังอยู่แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจทำความฝันให้เป็นจริงนั้นกลับยิ่งห่างไกลออกไปจนคิดว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้ว่ากันว่าสิ่งที่แตกต่างข้อที่แตกต่างระหว่างคนที่ทำได้กับคนที่ทำไม่ได้ก็คือมุมมองที่มีต่อความฝันนั้นความฝันเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จตามที่ฝันได้ก็คือคนที่ทำความฝันที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรมจับต้องได้สัมผัสได้นั่นก็คือการแปลงความฝันให้เป็นเป้าหมายและทำทุกวิธีการเพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งมีแต่เพียงความฝันและยังคงสภาพให้เป็นความฝันนั้นต่อไปไม่สามารถเปลี่ยนความฝันให้เป็นเป้าหมายได้ไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายไม่หาวิธีการและไม่ลงมือทำด้วยสารพัดเหตุผลหรือข้ออ้างที่นำมาหักล้างความคิดจนสุดท้ายเมื่อวันเวลาผ่านไปก็หมดแรงหมดพลังที่จะไล่ตามความฝันเพื่อให้เป็นจริงขึ้นมาถามตัวเราเองให้ดีให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราต้องการเป็นสิ่งที่เราต้องการมีสิ่งนั้นคือความฝันของเราจริงๆหรือไม่ถ้าได้คำตอบว่านั่นคือความใฝ่ฝันนั่นคือความฝันที่เป็นเป้าหมายคิดวิธีการและลงมือทำตามเป้าหมายนั้นให้สำเร็จหากความฝันหรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่อนข้างสูงก็แน่นอนว่าเราต้องใช้ความเพียรพยายามเป็นอย่างมากจึงต้องไม่ท้อแท้เมื่อล้มเหลวก็ต้องรีบลุกขึ้นมาใหม่หาวิธีการใหม่ๆที่แตกต่างจากวิธีการเดิมภายใต้เป้าหมายทำตามเป้าหมายไปทีละเป้าหมายจนกว่าจะถึงความฝันเพียงเท่านี้ก็จะทำให้เรามีความสุขกับความฝันของเราได้และไม่กลับมานั่งตีอกชกหัวตัวเองที่ไม่ยอมทำอะไรเพื่อความฝันของตัวเองเลยสักครั้งเดียวทั้งที่ความเป็นจริงความใฝ่ฝันนั้นเราไม่คิดจะเปลี่ยนมันเลยตั้งแต่เด็กจนถึงทุก